คนคงเคยได้ยินเรื่องราวของโนอาห์บุคคลที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ซึ่งตอนที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมโลกก็ได้โนอาห์คนนี้เนี่ยแหละที่สร้างเรือแล้วก็หอบสัตว์ขึ้นไปบนเรืออย่างละคู่แน่นอนสิทุกคนต้องเคยได้ยินเรื่องนี้กันถ้างั้นสงสัยกันไหมคะว่าโนอาห์เขาอยู่ในส่วนไหนของไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์พวกเราถ้าสงสัยแล้วก็วันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะก่อนที่เราจะพุ่งเป้าไปหาคำตอบเรื่องปีเกิดของโนอาห์เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเขาเป็นคนในอดีตจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่าในคัมภีร์ไบเบิลซึ่งตรงนี้ก็มีทั้งหลักฐานจากในไบเบิลและนอกไบเบิลที่ระบุว่าเขาเป็นบุคคลที่เคยมีชีวิตจริงๆในอดีตถ้างั้นเราขอเริ่มด้วยหลักฐานจากในไบเบิลก่อนเลยนะคะไบเบิลมีการยืนยันว่าโนอาห์อาศัยอยู่ในแถบเมโสโปเตเมียและสวนอีเดนก็อยู่ในบริเวณนั้นเช่นกันเรือของโนอาห์ก็มีอยู่จริงและได้มาจบการเดินทางที่เขาอารารัตซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในประเทศอาร์เมเนียเหนือเมโสโปเตเมียไปนิดนึงในคลิปนี้จะยังไม่พูดถึงหลักฐานเรือของโนอาห์นะคะว่าเขาไปเจออะไรเจอที่ไหนเจอเมื่อไรแล้วมันเป็นยังไงเพราะไม่อย่างนั้นคลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปอันนั้นมันไปขึ้นหัวข้อใหม่ได้เลยชื่อของเนนเหลนโนอาห์ก็สามารถเชื่อมโยงกับบริเวณต่างๆที่มีจริงในประวัติศาสตร์ด้วยอย่างเช่นโอเฟอร์ฮาเวลาและแอชเชอร์ก็เป็นชื่อบริเวณที่อยู่รอบๆเมโสโปเตเมียนิมโรดเหลนของโนอาห์อีกคนหนึ่งก็เป็นผู้สร้างเมืองบาเบลเอริกและคาลเนซึ่งเป็นเมืองรอบๆซีนาเป็นชื่อเรียกของซูเมอร์ในภาษาไบเบิลนะคะหอคอยบาเบลก็อยู่ในซีนาเช่นกันและอาจเคยเป็นซิกูเรตหรือว่าพีระมิดในสมัยบาบิโลนโบราณด้วยเอบรามเหลนของโนอาห์อีกคนในช่วงเกือบพันปีต่อมาก็เป็นผู้ที่ออกจากเมโสโปเตเมียเพื่อตามหาแผ่นดินแห่งพระสัญญาหรือว่า The Promised Land คานาานมาต่อกันที่หลักฐานทางโบราณคดีนะคะย้อนไปสมัยซูเมเรียนซึ่งเป็นยุคเริ่มประวัติศาสตร์เพราะเริ่มมีการจดบันทึกด้วยอักษรลิมคูนิฟอร์มทุกคนจำกันได้ไหมคะอันนี้เนื้อหาวิชาสังคมนะซึ่งผลงานที่เป็นที่รู้จักกันก็มีอยู่2ชิ้นซึ่งก็คือมหากาพย์กิลกาเมชและรายชื่อกษัตริย์หรือว่า King List ค่ะกิลกาเมชเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์เอริกซึ่งปกครองเมโสโปเตเมียในช่วงราวๆ 2,650 ปีก่อนคริสตกาลและเป็นรุ่นที่5หลังเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกซึ่งถ้าประวัติศาสตร์บอกว่าส่วนนี้เป็นจริงถ้างั้นเราก็อาจจะสามารถบอกได้ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเนี่ยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นราวๆ200ปีก็5รุ่นนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่อยู่ใน King List ที่ถูกบันทึกว่าเป็นกษัตริย์ที่มีชีวิตอยู่ก่อนเหตุการณ์น้ำท่วมโลกโดยชื่อของเขาก็คือซิอุสดราซึ่งในภาษาบาบิโลเนียนก็แปลว่าโนอาห์ค่ะซึ่งกษัตริย์ผู้นี้ก็อาศัยอยู่ในแถบซูรุปะอ่านไม่เข้าปากเลยแต่ละชื่อซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีซากปรักหักพังของเมืองซูรุปะในปัจจุบันค่ะรวมถึงหลักฐานทางธรณีวิทยาที่บ่งบอกว่าบริเวณเนี้ยเคยมีน้ำท่วมจริงๆแต่พอนักโบราณคดีขุดไปค้นมาเจอหม้อไหอักษรลิมผลก็ออกมาว่าหลักฐานการอาศัยอยู่ของผู้คนเริ่มมีอยู่ในช่วง Jemdet Nasser Period อ่านถูกไหมเนี่ยพยายามหาคำอ่านแล้วแต่หาไม่เจอจริงๆถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะขึ้นคำไว้ให้ตรงนี้นะซึ่งมันก็ไม่มีหลักฐานไงว่าก่อนยุคนั้นมีคนอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ดังนั้นถ้าโนอาห์เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้จริงก็จะไม่ใช่ช่วง 3,100 ปีก่อนคริสตกาลแน่ๆจากหลักฐานต่างๆนะคะจริงๆก็คือสรุปได้แหละว่าโนอาห์เป็นบุคคลที่เคยมีชีวิตจริงๆในประวัติศาสตร์ในอดีตแต่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงไหนและเป็นใครอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตีความค่ะมาต่อกันเรื่องอายุของโนอาห์ดีกว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนจริงๆโดยปกติแล้วในไบเบิลจะไม่ได้มีการพูดถึงอายุของผู้คนที่ถูกกล่าวถึงค่ะเว้นแต่ใน Genesis 5 ที่จะมีการพูดถึงอายุของบุคคลต่างๆไว้ซึ่งทำให้ใครก็ตามที่ไปหาอ่านมาเนี่ยก็จะสามารถเรียงร้อยอายุของบุคคลเหล่านั้นย้อนกลับไปได้ถึงอดัมกับอีฟเลยเพราะเขาบอกไว้ว่าใครต่อจากใครต่อจากใครต่อจากใครแทบจะเรียงเป็น Family Tree ได้เลยค่ะโดยโนอาห์นั้นก็เกิดขึ้นมาบนโลก 1,056 ปีหลังจากการสร้างโลกและมนุษย์คู่แรกค่ะและอยู่ถัดจากอดัมกับอีฟ10 generation ด้วยกันค่ะแต่ถึงแม้จะบอกอายุไว้ว่าตอนเหตุการณ์น้ำท่วมโลกอุบัติเนี่ยโนอาห์อายุ600ปีนะมีชีวิตยืนยาวต่อจากเหตุการณ์น้ำท่วมอีก350ปีและตายตอนอายุ950ปีอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกไงว่ามันคือปีไหนในประวัติศาสตร์ซึ่งพวกเราก็ได้แต่คาดเดาเทียบเคียงกับประวัติศาสตร์อื่นๆนะคะซึ่งนักวิชาการเขาก็มีการเทียบลักษณะข้อมูลต่างๆจากในไบเบิลกับในประวัติศาสตร์ออกมาบ้างส่วนสายที่เป็นศาสนาเลยเขาก็จะเทียบนับปีว่าอดัมกับอีฟเกิดมาตอนพระเจ้าสร้างโลกงั้นก็นับเป็นปีแรกตรงนั้นนะไล่ Family Tree ของโนอาห์กลับไปทีละคนบวกปีบวกอายุแต่ละคนเข้าไปก็จะได้ประมาณ 1,056 ปีที่โนอาห์ห่างจากมนุษย์คู่แรก
ไล่ไปจนถึงปีของพระเยซูซึ่งผู้ที่มานั่งไล่ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือพระสังฆราชเจมส์อัชเชอร์จากไอร์แลนด์ในช่วงศตวรรษที่17ซึ่งลำดับเหตุการณ์ของเขาเนี่ยก็ได้ถูกตีพิมพ์ในพงศาวดารของพันธสัญญาเดิมด้วยซึ่งถูกใช้เป็นพื้นฐานในการอ่านคัมภีร์ไบเบิลด้วยค่ะจากการเรียบเรียงของอัชเชอร์นะคะก็ได้ความว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกนั้นอยู่ประมาณ 2,348 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งตอนน้ำท่วมเนี่ยโนอาห์มีอายุ600ปีแล้วดังนั้นปีเกิดของโนอาห์จริงๆก็ต้องลบ600ไปซึ่งก็จะได้ออกมาคือ 2,948 ปีก่อนคริสตกาลและเขาก็ได้จากโลกนี้ไปตอน 1,998 ปีก่อนคริสตกาลค่ะอย่างไรก็ตามแน่นอนว่าต้องมีช่องโหว่อยู่แล้วค่ะไม่งั้นพวกเราก็คงจะรู้แน่ชัดไปแล้วโดยไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์หาคำตอบเทียบเคียงอะไรกันหรอกว่าใครอายุเท่าไรในประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงมาช่องโหว่ที่ว่าก็คือ 1. คัมภีร์ไบเบิลไม่ได้บอกปีเกิดและปีตายของแต่ละคนเอาไว้อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ 2. ช่องโหว่ในเรื่องของข้อมูลบางอย่างเจเนอเรชันที่อาจจะขาดหายไปเพราะว่าในไบเบิลเขาโยงจากโนอาห์ไล่กลับไปที่อดัมกับอีฟโดยระบุแค่เจเนอเรชันนั้นๆซึ่งเวลาเขาพูดโยงไลน์ของคนเนี้ยว่ามีใครต่อใครบ้างการตีความก็อาจจะไม่ได้เหมือนพวกเราค่ะยกตัวอย่างจากไบเบิลนะคะ When Lamech had lived 182 years he had a son he named him Noah ถ้าแปลเป็นไทยก็คือตอนที่ละเมกอายุได้182ปีเขาก็ได้มีลูกชายคนหนึ่งซึ่งเขาตั้งชื่อว่าโนอาห์มาต่อกันนะคะNoah was 500 years old when Noah became the father of Shem, Ham, and Japheth ซึ่งก็แปลว่าตอนที่โนอาห์อายุได้500ปีเขาก็ได้เป็นพ่อของ Shem, Ham และ Japheth ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ลายแบบพ่อสู่ลูกสู่หลานเสมอไปเพราะว่าการใช้คำว่า father คำว่า son ในบางวัฒนธรรมและยุคสมัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อที่คู่กับแม่ที่เป็นพ่อกับแม่ของลูกอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นพ่อที่หมายถึงบรรพบุรุษและซันที่หมายถึงลูกหลานเหลนโหลนอะไรก็ว่าไปค่ะและนี่เองทำให้อาจจะมี generation gap ที่ขาดหายไปในไบเบิลก็ได้พูดถึงก็คืออาจจะมีมากเป็นร้อยรุ่นเลยก็ได้และนี่ก็จะทำให้การคาดเดาปีเกิดของโนอาห์เปลี่ยนไปด้วยค่ะข้อ 3. การนับปีของคนแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกันสมัยก่อนก็ไม่เหมือนสมัยนี้มีปฏิทินยิวมีปฏิทินของคนนอกรีดซึ่งก็อาจจะทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนในขั้นตอนที่เราพยายามแปลงมันมาเป็นปีปฏิทินปัจจุบันก็เป็นได้ค่ะใครฟังคลิปนี้จบแล้วอยากไปลองหาปีในไบเบิลมาบวกกันเองสนุกอันนี้ก็ได้นะคะถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดหายไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูและอย่าลืมกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ